แต่มันอันนี้เป็นพวกเห็ดนี่อีกดอกนึงค่ะเมื่อกี้เดินเลยตัดไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเดินมาเก็บตรงนี้ก็เห็ดพึ่งค่ะอุ้ยตรงนี้อีกแต่เป็นเห็ดมันน่าจะเป็นพวกตระกูลเดียวกับเห็ดกอนะคะกับพวกเห็ดไทยเห็นอย่างนี้อร่อยนะคะเนี่ยจะพาใครที่ชอบเห็ดพวกเห็ดกอเห็ดไทยมาตัดตรงนี้เมื่อกี้เห็นหลายดอกนี่ยังได้ไม่เยอะค่ะเนี่ยดูเตรียมถุงเตรียมถุงมาสงสัยคนอยากจะดูเห็ดพึ่งเก็บเห็ดพึ่งมากกว่าดอกสวยบ้างมาค่อยไปดูเห็ดพึ่งนะคะขอตัดเห็ดพึ่งนี้ก่อนเนี่ยค่ะดอกเล็กเอาไปเลยดีกว่าดอกเล็กก็มีดูดอกนี้แก่มากดอกใหญ่มากค่ะโอ้ตรงนี้อีกดูนี่ค่ะคงเป็นกระรอกค่ะเอามาวางกระรอกนี่เหมือนเห็ดไข่เลยนี่ค่ะเห็ดไข่หอมโอ้ยไม่ถนัดมือหนึ่งถือร่มเอาวางรวมไว้ค่ะเมื่อกี้เห็นเห็ดพึ่งอยู่ตรงเนี้ย2 ดอกค่ะอันนี้เนี่ยค่ะ2 ดอกตัดขาออกก่อนไม่เดี๋ยวดูอันนี้ก่อนอันนี้เห็ดอะไรเนี่ยไม่รู้ค่ะมันเป็นพวกเห็ดก่อหรือเปล่าไม่รู้ไม่กล้าเก็บค่ะจะเก็บแต่ที่รู้จักนี่เห็นไหมนู่นนะคะมองไปนั่นนะขาวทั้งนั้นเลยโอ้ปีนี้เห็ดเยอะนี่เห็ดเยอะจริงๆค่ะเดี๋ยวขอเก็บที่ตัดเอาไว้ก่อนนะคะใส่มีตรงนี้มีเห็ดพึ่งแต่แก่แล้วค่ะเนี่ยลองเดินดูก่อนแล้วค่อยเดินมาตัดนี่อีกอันนี้เป็นเห็ดพึ่งค่ะเห็ดพึ่งขาวเดี๋ยวถอนไว้อย่างนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเดินมาเก็บค่ะมันไม่ถนัดจะพาเดินวันนี้นี่อีกดอกนึงค่ะเป็นเห็ดนี่อีกดอกค่ะดอกนี้เล็กถอนไปเลยอันนี้เป็นเดี๋ยวก่อนนะคะอันนี้ก็เป็นเห็ดพึ่งดูดอกนี้ก่อนนะคะไม่ใช่เมื่อกี้เห็นวับนี่ค่ะเอามือเด็ดขาง่ายไวกว่าวางไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ
มันถือไปไม่ไหวตรงนี้อีกดอกหนึ่งนี่พึ่งเหลืองนี่อีกดอกสวยค่ะเนี่ยค่ะดอกนี้สวยโอ้สวยค่ะยังมีดอกเล็กอีกนะคะนั่นน่ะโอ้ยตรงนี้อีกขึ้นอยู่โคนไม้อันนั้นเห็ดปลวกเก็บไปเอาไปย่างแบบที่น้องเขาบอกอะค่ะเห็ดไข่อีกแล้วเห็ดไข่หลายดอกเลยค่ะเนี่ยนั่นอีกค่ะตรงนั้นอีกกี่ดอกแล้วตรงเนี้ย5 ดอกเดี๋ยวขอเดินไปดูแต่ยังไม่ตัดนะคะมันไม่ถนัดค่ะนี่ก็โอ้นี่ก็เห็ดไข่ค่ะเนี่ยค่ะโอ้เมื่อกี้มองเอ้ยสวยดอกสวยไหมคะ2 ชนิดเลยนี่ว้ายนี่ก็เห็ดพึ่งนี่เห็ดพึ่งเมื่อกี้เห็นรอบๆอยู่โอ้โหนี่ค่ะนี่พึ่งนวลนี่ค่ะนี่เนี่ยค่ะพึ่งนวลยังมีดอกเล็กอีกเนี่ยเล่าดอกเล็กก็มีนี่เอาไปเลยตูมก็เอาไปเอากองรวมกันไว้ก่อนนี่เห็ดพึ่งไม่รู้ชื่อค่ะเอาไปกองรวมกันอย่ากางร่มแล้วไม่กางไม่เกิงแล้วค่ะร่มทิ้งเลยมันไม่ถนัดโอ้นี่อีกดอกนึงค่ะดอกไม้นี่กองไว้แล้วค่อยมาเก็บค่ะไม่สวยก็ไม่เป็นไรพอเอาไปแกงมันก็อร่อยนะคะถึงดอกเขาจะไม่สวยก็เก็บค่ะเพราะว่าไม่ใช่หาง่ายๆนะคะอันนี้นี่โอ้ได้หลายดอกแล้วนะคะนี่เหลืองเชียวเหลืองโอ้เฉพาะเบื้องนี้ก็เยอะอันนี้เป็นพวกคล้ายเห็ดละโงกนะคะแต่ก็ไม่กล้าเก็บว้ายคลิปนี้เจอหลายดอกนะคะเนี่ยเลยไม่ต้องปิดคลิปเลยเมื่อกี้เหมือนกับเจออยู่ตรงนี้อีกนี่ค่ะอ๋อเนี่ยไม่แน่ใจจริงๆค่ะว่ากินได้หรือเปล่านู่นตรงนู้นใช่แน่เห็ดก่อนี่ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เห็ดขึ้นเยอะๆนะคะเนี่ยอันพวกนี้ไม่รู้จักต้องดูดีๆถ้ามีแดดนะคะเห็ดจะเยอะมากเลยอันนี้เขาตกมาตั้งแต่เมื่อวานตอนประมาณบ่ายโมงนะคะแต่ว่าพรุ่งนี้แดดจ้าอ้าวทำไมตรงนี้ไม่มีอ่ะปกติเยอะมากค่ะตรงเนี้ยนี่แต่เห็ดก่อเจอเอาไปเมื่อกี้เนี่ยค่ะที่เขามาเก็บเมื่อวานเขาก็ตัดเอาไว้เมื่อกี้เห็นทับคาโหเดินห่างตะกร้ามาไกลนะนี่เห็ดอะไรเห็ดก่อดอกเล็กก็เอาสงสารไม่ถอนละเมื่อกี้นี่เห็น
ห็นเป็นดอกเห็ดอยู่เลยนี่ค่ะเห็ดเหลืองอร่อยนะคะเนี่ยคนที่เคยกินถึงจะรู้ว่าเห็ดเหลืองเนี่ยอร่อยนี่ค่ะตัดขาอันนี้อะไรนั่นน่าจะเป็นเห็ดกอโหนี่ค่ะตรงนี้อีกแล้วค่ะนี่ก็มีมันหิ้วตะกร้าไม่ถนัดแล้วเจอจังนี่ค่ะนี่อีกดอกนึงโหคงต้องวางนี่ค่ะเสื้อกันฝนของเพื่อนเลอะหน่อยนะคะนี่ตรงนี้อีกดอกนึงนี่ค่ะนี่ข้างอยู่ตรงนั้นอีกเนี่ยจะลอกกินโอ้ยยุงเดี๋ยวก็จะเดินต่อไปตรงนู้นค่ะรับรองวันนี้เยอะแน่ยุงขนาดตกอย่างนี้ยุงนี่ตรงนี้โอ้ยตรงนี้อุ้ยไม่แน่ใจไม่ใช่ค่ะอันนี้ก็เก็บนี่ค่ะอันนี้ก็เก็บเดินผ่านๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเดินซ้ำใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะโอ้นี่ไงราชินีเห็ดพึ่งขอวังอันนี้ก็เขาตัดรอยเขาตัดเมื่อวานขอวางไว้ก้อนหิน12 นาทีแล้วขอวางไว้ตรงนี้ค่ะเพราะเดี๋ยวต้องเดินมาทางนี้นี่ดอกนึงค่ะ2 ดอกดีจังคลิปนี้ไม่ต้องตัดไม่ใช่คือไม่แน่ใจนะคะว่าอันนี้ใช่ค่ะวางตรงนี้ก่อนนี่อีกดอกนึงค่ะพึ่งนวลนี่อีกมันมีพึ่งเหลืองอันนี้พึ่งเหลืองค่ะนี่2 ดอกสนุกจริงแล้วไม่รู้ไปวางร่มตะกร้าไว้ตรงไหนเนี่ยค่ะดอกเล็กๆเห็นไหมคะเนี่ยดอกเล็กๆเต็มเลยพึ่งเหลืองนี่ค่ะพึ่งเหลืองขายาวเลยกี่นาทีแล้ว14แล้วเดี๋ยวเก็บดอกนี้แล้วต่อคลิปหน้านะคะนี่ค่ะ
นี่อีกดอกหนึ่งค่ะนี่ค่ะ เห็ดพึ่งไว้ต่อคลิปหน้านะคะ